คุณเคยสงสัยไหมว่าในอวกาศมีดาวฤกษ์ที่ล้มเหลวลอยอยู่เงียบๆราวดอร์ฟคือเทฟากฟ้าที่เริ่มก่อตัวเหมือนดาวฤกษ์ปกติแต่ไม่สามารถเป็นดาวได้สำเร็จมันหนักกว่าดาวเคราะห์แต่น้อยเกินไปที่จะจุดระเบิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ในแกนกลางไม่เหมือนดวงอาทิตย์ที่เผาไฮโดรเจนที่อุณหภูมิหลายล้านองศาราวดอร์ฟจึงเรืองแสงแค่เบาๆเหมือนถ่านที่กำลังดับในความมืดมิดนักดาราศาสตร์ประมาณว่าอาจมีบราวดอร์ฟหลายพันล้านดวงลอยอยู่ในกาแล็กซีเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่กล้องโทรทัศน์อินฟราเรดจับได้อยากรู้เรื่องราวของเราดาวแปลกหน้าเหล่านี้มากขึ้นไหมคอมเมนต์มาบอกเราสิ